ได้ยินเสียงปะมันมีเทศกาลอะไรก็ไม่รู้Animal shelter here sometimes. I just let you know as well, like the bathroom and showers are just over here. And the rooms. Whoa. Have a lot of cats. Yes. This one always likes to come into everybody's room, so I just try and be careful with that. So the van is just there on the left, and yeah, this is your padlock and key. And just let me know if you need anything else. I'll let you know, like in the day it is quite hot. Actually, you're meant to be in another room, but I try and put you here because this one is free and it's a little bit more covered with the trees and everything, you see. Yeah, in the night time it'll be much cooler. I just let you know. I hope so. If you need anything else, just please come and talk to me in the reception. Okay. Thank you. Meow meow.มีเจ้าบ้านมาต้อนรับนี่ไงจะบอกว่าที่นี่แมวเยอะมากเดินไปเดินมาเดี๋ยวก็มีตัวนั้นเดี๋ยวก็มีตัวนี้เป็นไงฟินเลยดิชอบอ่ะดิร้อนไหมนี่จะบอกว่าร้อนมากเลยนะเหงื่อแตกเลยเนี่ยเมียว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 ลุกขึ้นจะเดินเมียวเมียวไอ้เมียวลุกขึ้นได้แล้วจะเดินเฮ้ย จะเดินจะพาไปดูห้องเข้าใจไหมเฮ้ย ขี้อ้อนจริงอ้อนบ่อยนะเราอะโยโลโฮสเทลบุกไว้2 คืนราคา$9โอ้พูดไม่รู้เรื่องแล้วไม่ได้ยินเลย$9ตีเป็นไทยบาทก็9 3 27 270 บาทหารครึ่งก็ตกคืนละประมาณ135 บาทเนาะแต่ว่าดาร์กมากเมื่อกี้เข้าไปดูแล้วเป็นห้องสำหรับนอนคนเดียวพักเดียวห้องพัดลมไม่มีแอร์นะคะข้างในก็ไม่มีอะไรเลยมีแค่เตียงอุ้ยโทษเหยียบมีแค่เตียงกับพัดลมเอาอะไรมากกับราคาเท่านี้เนาะนี่มีปลั๊กไฟตรงนี้อีกวะมีแสงให้ตรงนี้ก็ไม่ต้องมีอะไรมากเนาะ100เดียว135เอาอะไรเอ้ยอย่ากัดกันจบไปด้วยตรงนี้เดี๋ยวเกิดศึกนี่ไงมีอยู่1 หลัง 2 หลัง 3 หลังอันนี้ห้องน่าจะเป็นห้องมีแอร์มั้งแล้วก็ห้องน้ำรวมจ๊ะเอ๋
ที่นี่แมวเยอะมากนะบอกเลย เพราะว่าอยู่ติดกับวัดคุยกับพนักงานน้องบอกว่าอ๋อสมคนชอบเอาพอไม่อยากเลี้ยงแล้วก็เอาแมวมาปล่อยที่วัดแล้วแมวที่วัดก็เยอะแล้วโรงแรมก็อยู่ติดกับวัดแล้วทีเนี้ยแมวมันก็ปีนเข้าปีนออกเข้ามาในโรงแรมเยอะมากเลย เพื่อมาขออาหาร ดูดิโคตรหอมเลยจะบอกก่อนว่าลักษณะห้องข้างนอกเป็นไม้ใช่ไหมเป็นไม้แบบนี้ใช่ไหมข้างในเป็นไม้อัดแล้วก็ไม้อัดทรงสามเหลี่ยมนะแล้วก็มุงด้วยสังกะสีจะบอกว่าตอนกลางวันเนี่ยก็ร้อนใช้ได้แต่ว่าตอนกลางคืนก็โอเคเพราะว่าลมมันเย็นไงถ้าจำได้ในห้องมันจะมีรูหนึ่งอยู่ปลายเตียงแล้วจะบอกว่าตอนกลางคืนมันมีเสียงกึกกักกึกกักเว้ยไอ้นี่ก็งงเสียงอะไรวะโคตรน่ากลัวเลยแล้วก็มันเสียงเหมือนจะเข้ามาทางในรูใช่ปะนี่โหจินตนาการล้ำเลิศมากมีงูปีนเข้ามาหรือเปล่างูเลื้อยเข้ามาหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยโหนี่ก็สั่นเลยแต่แบบสักพักแมวจ้าแม่เจ้าคือคุณเป็นเจ้าถิ่นแต่คุณจะปีนเข้าห้องเมื่อไหร่ก็ได้นี่ไม่ได้นะเว้ยนี่เดี๋ยวจะให้ดูมันระหว่างสังกะสีกับไม้อัดมันจะมีช่องว่างกันอยู่เว้ยแล้วทีเนี้ยแมวมันก็จะปีนขึ้นด้านนี้ปีนขึ้นไปแล้วมันก็จะมีรูข้างในมันก็จะเข้าไปข้างในเลยล้ำขนาดรูมันอยู่สูงแล้วนะมันยังอุตส่าห์ปีนขึ้นไปได้อีกโอ้โหแม่คุณปวดหัวกับแมวจริงๆถ้าใครไม่ชอบแมวไม่ใช่ทาสแมวไม่แนะนำโรงแรมนี้นะเพราะว่าแมวเยอะมากอันนี้บรรยากาศข้างๆนะกำแพงนู่นวัดเห็นไหมพักโกด้าพาไปดูห้องน้ำก่อนหน้านี้เขาบอกอ่านในรีวิวมันบอกว่ามีห้องน้ำห้องเดียวเว้ยแต่พอมาดูจริงมันมีห้องน้ำ3 ห้อง1 2 3แล้วก็มีอ่างอาบน้ำมีโถฉี่ผู้ชายแล้วก็อ่างอาบน้ำอ่างล้างหน้า2 ฝั่งก็ประมาณนี้ห้องน้ำก็อย่าเอาอะไรมากนี่พีคสุดโถฉี่อยู่ยืนดูพักโกด้าได้แม่เจ้านี่มุมสวยล้างหน้าเสริมสวยนิดหน่อยไปเดินกลับแล้วก็ต้องไปดูบรรยากาศในโรงแรมอันนี้สระน้ำสวนตรงทางเข้านะก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวพาไปดูหน้าโรงแรมโฮสเทลโยโลโฮสเทลอันนี้วัดมีป้ายโรงแรมอันนี้ทางเข้าไม่น่าจะเป็นที่จอดรถเย้ร้อนจังเลยนี่แดดตอนเช้านะตอนนี้ประมาณกี่โมงแล้วเนี่ย9:27รู้สึกได้ถึงอากาศร้อน
ขวดเล็ก25 เซนต์ขวดใหญ่50 เซนต์นี่คืออะไรโอ้ยโหระพาไปวะโอเคเลยตะไคร้แย่ไอเหมียวนี่ไงนี่เลยตัวการปีนเข้าห้องแถมงับขาเขาอีกโกรธแรงไม่ต้องเข้าห้องเลยโมโหงอนไปแล้วกลับเข้าห้องดีกว่าแต่เอาจริงเดียวในห้องร้อนกว่าข้างนอกอีกคือจะบอกว่าห้องพักที่มีกระจกใสๆแบบเนี้ยไม่เชิงใสๆจะใสๆหรือมัวๆอะไรก็ได้แล้วไม่มีผ้าม่านปิดบอกเลยว่าตอนกลางคืนนอนเนี่ยหลอนมากเพราะว่ามันจะเห็นเงาอะไรแบบเดินผ่านไปผ่านมาตลอดเวลาแต่ดีตรงที่อันเนี้ยมันอยู่ห้องริมไงมันก็เลยไม่ค่อยมีคนเดินผ่านแต่ว่ามันก็มีบางทีที่แบบเขาเดินมาดูอะไรอย่างเงี้ยว่าห้องมันก็ดูทรงน่ารักดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เวลาคนเดินผ่านหรือว่าใบตองมันปลิวหรือว่าต้นไม้มันปลิวใช่ปะตอนกลางคืนโคตรหลอนเลยเว้ย โอ้ขอโทษนั่นแหละตอนกลางคืนมันหลอนมากเลยมันจะดีมากเลยคือถ้ามีผ้าม่านปิดกระจกไว้แต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งก็คือถ้าไม่ปิดผ้าม่านมันจะมีไฟที่เปิดตอนกลางคืนอยู่แล้วใช่ปะแล้วก็ข้างในห้องมันก็จะสว่างหน่อยนึงมันก็จะไม่มืดมากมันก็จะไม่น่ากลัวแล้วก็ประสบการณ์การนอน2 คืนแรกหลอนมากเพราะมันได้ยินเสียงกุกกักกุกกักกุกกักอะไรอยู่ตลอดเวลาคือมันเป็นห้องไม้อัดนะแล้วก็ไม้อัดนี้น่าจะบางๆ ไม่ได้เน้นให้มันหนาหรือว่าเก็บเสียงอะไรมันไม่ได้เก็บเสียงอะไรเลยไม่ได้เก็บเสียงจะว่าไปก็ไม่ใช่นะมันก็ก็โอเคได้แบบนึงแหละในใกล้ๆจะไม่ได้ยินแต่ว่าถ้าเสียงอะไรกึกกึกกักอยู่ข้างๆห้องเนี้ยหลอนมากเลยเว้ยแล้วข้างนอกก็เป็นสังกะสีบางๆมันก็คือสังกะสีมันก็ไม่ได้อะไรมากมายนอนคืนแรกน่ากลัวอยู่แต่ด้วยความที่เหนื่อยแล้วก็ตกใจไอ้ที่แมวมานอนด้วยก็คงปลอดภัยขึ้นในระดับหนึ่งเพราะว่ามีแมวเข้ามานอนด้วยและปกติแมวมันจะตื่นอยู่ตลอดเวลาเว้ยคือได้ยินเสียงอะไรกุกกักมันจะตื่นขึ้นมาแล้วก็มองหาล็อกแรกเลยแล้วบางทีไอ้ที่มันมองหาเลยมันก็ทำให้เราตกใจตามมันไปด้วยแต่ก็โอเคอย่างน้อยก็มีคนสังเกตการให้นะแต่พอคืนที่2หลังจากไปทัวร์มาแล้วกลับมาแล้วก็ไปกินข้าวเย็นแล้วก็กลับมานอนอาบน้ำนอนบอกเลยหลับลืมหลับตายมากโคตรง่วงตื่นมาอีกทีนี่แบบเช้าเลยฝันอะไรนักหนาก็ไม่รู้แต่พี่ตะบันหันแหลกก็โอเคในราคาระดับนี้เนาะ2 คืน9 เหรียญ93 27ก็270 2 คืนตกคืนละ135 บาทเองโคตรถูก135 บาทแถมได้นอนห้องส่วนตัวไม่ต้องไปนอนแบบว่าในด้อมหรือในดอมวะนั่นแหละในเตียงหอพักร่วมก็โอเคอยู่แต่ว่าข้างในมันก็ไม่ได้สะอาดนะคือมันจะกลิ่นอับนิดนึงกลิ่นอับสักหน่อยแล้วก็สีที่ทาก็เก่าแล้วเขาก็ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดพื้นที่เป็นพื้นปูนอย่างนี้ใช่ปะบอกเลยไม่น่าจะผ่านการกวาดมา หรือว่าอาจจะกวาดแต่กวาดแบบรกๆไม่ได้ปัดกวาดเช็ดถูอะไรเป็นจริงเป็นจังอะไรเงี้ยจริงๆถ้าเขาทำความสะอาดดีๆหน่อยมันก็น่าจะดีกว่านี้นะก็โอเคมีประมาณนี้แหละห้องนี้โดยรวมก็โอเคแต่ลืมบอกอย่างหนึ่งคือโฮสเทลที่เนี่ยอารมณ์เหมือนโฮสเทลฮิปปี้เว้ยคือเดินมานี่ไม่รู้กลิ่นอะไร
ที่เขาสูบกันอะโอ้ขนาดเดินเข้ามาถึงทางแถวๆนี้นะยังได้กลิ่นอะวันแรกที่เข้ามานะแต่โอเคตอนนี้ก็ไม่ได้กลิ่นแล้วแหละแล้วก็โฮสเทลที่เนี่ยตอนกลางคืนมีปาร์ตี้เปิดเพลงมีบาร์ก็มีฝรั่งแบ็คแพคเกอร์ทั้งหลายแหล่ไปนั่งสังสรรค์คุยกันเพียบเลยเปิดเพลงเสียงดังจนถึงประมาณเที่ยงคืนได้มั้งแล้วเขาก็ปิดเสียงแล้วเขาก็ปิดเพลงแล้วเขาก็นั่งคุยกันปกติถามว่าเปิดเพลงเสียงดังไหมเสียงดังนะแต่ว่าเวลาอยู่ในห้องอ่ะมันจะได้ยินเสียงหน่อยนึงแต่คือในห้องอ่ะมันเป็นห้องพัดลมไม่ใช่ห้องแอร์ใช่ปะมันต้องเปิดพัดลมไอเสียงพัดลมเนี่ยดังกว่าเสียงเพลงข้างนอกอีกนะก็โอเคมันก็กบกันได้อยู่และก็อีกอย่างหนึ่งจำได้ไหมที่บอกว่าที่เนี่ยมันติดกับวัดติดกับพาโกด้าใช่ไหมช่วงเทศกาลอ่ะเขาจะมีสวดอะไรกันสักอย่างนี่แหละเมื่อวานอ่ะตอนมาเขามีสวดกันอยู่เมื่อวานหรือวันก่อนวะวันก่อนวันแรกที่มาเช็คอินเนี่ยเขามีสวดอะไรกันนี่แหละแต่ว่าก็ไม่ได้สวดทั้งวันหรอกตอนสักเย็นอ่ะเขาก็สวดเสร็จละก็ไม่มีอะไรแหละไม่มีอะไรให้น่ากลัวแหละก็จบเพียงเท่านี้ยูโรโฮสเทลก็ประมาณนี้แหละ You only live once ต้องพูดช้าๆหน่อยเดี๋ยวพูดไม่ชัด ไปละ